โอเคสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนของ Morning Talk ไปในตัวกันละกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าหัวข้อที่วันนี้ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเนี่ยมันเกิดจากการที่มีหลายต่อหลายคนนะครับหลังไมค์ถามผมกันเข้ามานะว่าโค้ชบอลในสภาวะที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยกำลังร่วงระนาวแบบนี้อยู่เนี่ยโอ้เราจะทำยังไงให้เราสามารถลงทุนแล้วรอดไปได้นะครับวันนี้เนี่ยผมเลยจะมาแชร์ทริคที่สำคัญตรงนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณต้องยอมรับก่อนว่าโดยปกติทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนก็เป็นไปตามหลักทางพระพุทธศาสนาเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาที่พูดถึงตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยเวลามันขึ้นก็ต้องมีมุมมองที่จะเกิดการลงเกิดขึ้นด้วยแปลว่ามีขึ้นก็ต้องมีลงนั่นเองซึ่งพอมันมีขึ้นก็ต้องมีลงเนี่ยหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับนั่นคือว่าก่อนหน้านี้นะครับตลาดหุ้นไทยเราเคยพุ่งขึ้นไปอยู่ประมาณแถวๆ1,800มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแถวๆนั้นนะ1,850อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พอเจอโควิดมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับกลับมาเป็นช่วงสภาวะที่เกิดขาลงพอล่วงโควิดเสร็จปุ๊บมันก็ดีดตัวพุ่งกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ร่วงลงมาแล้วก็มีการปรับตัวดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้นายกปัจจุบันล่าสุดเนาะซึ่งจะเห็นว่ามันก็มีความผันผวนอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติในภาพที่แบบเรามองสั้นๆนะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับคุณพอเข้าใจในสายเทคนิคนิดนึงนะครับแล้วคุณลองไปตีเทรนไลน์ในระยะยาวดูนะคุณก็จะพบเจอบางสิ่งบางอย่างนะว่าในเชิงของจุดต่ำสุดหรือฐานเนี่ยของตลาดหุ้นไทยเนี่ยในภาพใหญ่คุณจะเห็นว่ามันยกตัวสูงขึ้นมาโดยตลอดมันก็เลยยังมองภาพได้อยู่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ในระยะยาวนะยังคงเป็นขาขึ้นแต่ระยะสั้นเนี่ยก็ต้องปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันออกเป็นลักษณะแบบไซด์เวย์ดาวนะหรือบางคนอาจจะมองระยะสั้นมากเนี่ยมันเป็นขาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือข้อแรกเลยคุณต้องยอมรับก่อนตลาดหุ้นนะครับหรือตลาดไหนๆก็ตามนะมีขึ้นก็ต้องมีลงอันแรกคุณต้องยอมรับในข้อนี้ก่อนนะครับแล้วสเต็ปที่2ที่สำคัญมากๆที่ผมอยากจะให้เป็นทริคเอาไว้ก็คือเท่านี้เนี่ยคุณไม่ได้เล่น DW ไม่ได้เล่น TFX อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คุณเล่นเป็นการซื้อหุ้นรายตัวนะครับแล้วตั้งใจว่าอยากจะให้มันมีกำไรสิ่งที่คุณอาจจะต้องมองคือพยายามมองเกมยาวนะเพราะว่าภาพที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยคือตลาดมันเป็นขาขึ้นแต่มันเป็นภาพระยะยาวนะมันไม่ใช่ภาพระยะสั้นดังนั้นเนี่ยข้อที่2คือจงมองในเกมยาวเอาไว้ครับมันจะทำให้คุณอยู่รอดในระยะยาวเกิดขึ้นได้และทริคอย่างที่3ที่สำคัญมากๆนั่นคือตลาดที่มันร่วงอย่างนี้เนี่ยโอเคแหละสิ่งที่เกิดขึ้นคือหุ้น 80-90% ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะร่วงตามสภาวะของตลาดหรือว่าในส่วนของ Set Index นะครับคือแปรผันตามกันนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ผมก็อยากจะกำชับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนั่นคือว่าพอตลาดมันร่วงการที่คุณอยากจะเห็นหุ้นของคุณเนี่ยมันเขียวหรือมีกำไรเนี่ยคุณต้องใช้ทริคข้อที่2ก็คือมองเกมในระยะยาวแต่ในส่วนทริคข้อที่3เนี่ยคือถ้าคุณลงทุนในหุ้นคุณซื้อต่ำขายสูงใช่ไหมจุดที่สำคัญอย่างมากเนี่ยคือหมายความว่าในสภาวะที่ตลาดมันเป็นขาลงแน่นอนครับคุณอาจจะถือหุ้นอยู่หรืออาจจะถือเงินสดหรืออาจจะไม่มีหุ้นเลยมันก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะหรือบางคนหุ้นเต็มพอร์ตก็ติดดอยกันไปก็เข้าใจนะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าคุณไม่เห็นเขียวไม่เห็นแดงถ้าคุณเนี่ยไม่ได้เปิดสตรีมมิ่งถ้าคุณเนี่ยไม่ได้เปิดหน้าจอข่าวสารใดๆนะครับหรือคุณไม่ได้รับรู้ข่าวสารนั่นเองคุณก็จะพบเจอว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะคุณจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเขียวอยู่หรือแดงอยู่ดังนั้นเนี่ยทริคข้อที่3ที่สำคัญมากๆที่ผมอยากจะบอกคุณคือให้คุณครับปิดหน้าจอไปเลยถ้าย้ำนะถ้าคุณลงทุนในเกมระยะยาวด้วยทริคข้อที่2แล้วคุณเลือกหุ้นที่มันเป็นหุ้นที่คุณเข้าใจแล้วคุณแบบเข้าใจบริษัทเข้าใจธุรกิจคุณอยากจะถือครองในเกมยาวหรือจะเล่นเป็นรอบกี่ปีอะไรเงี้ยตามที่คุณประเมินเอาไว้นะครับทริคข้อที่3ที่สำคัญมากคือปิดหน้าจอไปเลยครับไม่ว่าจะปิดสตรีมมิ่งปิดข่าวสารปิดอะไรก็ตามที่จะทำให้คุณรับรู้เกี่ยวกับกำไรขาดทุนเขียวแดงนะให้ปิดสิ่งนี้ไว้นะแล้วมาดูทริคข้อที่4
ทริคข้อที่4ที่สำคัญมากคือคุณควรจะต้องมองครับเกมระยะยาวว่าวันนี้เนี่ยเกมระยะยาวเนี่ยการได้เขียวได้แดงมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ผมอยากให้มองสิ่งนี้เป็นโบนัสอยากให้มองมันเป็นโบนัสนะครับแล้วจุดที่คุณอาจจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษเนี่ยก็คือมองไปที่ระหว่างเส้นทางคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เรากำลังพูดถึงทริคข้อที่4นะคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงความสำเร็จที่อยากได้เนี่ยปัญหาคือคุณจะมองไปที่ปลายทางอย่างเดียวนะครับแต่คุณไม่ได้มองระหว่างเส้นทางมันเหมือนกับวันนี้คุณจะขับรถไปเชียงใหม่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็คิดแค่ว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยระหว่างเส้นทางเนี่ยมันอาจจะต้องผ่านถ้าคุณเดินทางจากกรุงเทพคุณอาจจะต้องคุณบินไปหรือใดๆเงี้ยคุณอาจจะต้องผ่านสนามบินมองระยะเวลามองดูวิวคือมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ทำให้คุณเนี่ยเห็นความสวยงามระหว่างเส้นทางเช่นเดียวกันครับตอนที่คุณไปเที่ยวอย่างที่ผมพูดเนาะหรือเดินทางอย่างที่ผมพูดเนี่ยคุณก็ยังมองความสวยงามระหว่างเส้นทางตรงนั้นเลยแต่เวลาที่คุณลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยความสวยงามระหว่างเส้นทางในสายตาผมมันคือคุณอาจจะต้องมองไม่ใช่ข่าวสารนะแต่มองไปที่เงินปันผลของคุณหรือเปล่าว่าเฮ้ยไอระหว่างเส้นทางของคุณเนี่ยคุณได้รับเงินปันผลมาสม่ำเสมอคุณได้มากขึ้นเรื่อยๆในระหว่างปีเนี่ยเพราะเรามองเกมระยะยาวบริษัทหรือธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีกำไรนะจะคงที่สม่ำเสมอหรือว่าเติบโตขึ้นพวกนี้สำหรับผมมันเป็นเรื่องระหว่างเส้นทางที่มันสามารถสร้างความสุขให้เราได้นะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกคุณว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดหรือมุมมองตรงนี้เข้าไปด้วยนะเพื่อให้มันอยู่เป็นทริคข้อที่4นะครับและทริคข้อที่5ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นทริคข้อสุดท้ายเลยคือให้คุณเนี่ยเวลาเห็นสภาวะตลาดมันร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะก็กลับมาเช็คหุ้นของคุณนิดนึงเช็คหุ้นว่าไอ้หุ้นที่คุณถืออยู่ในพอร์ตสิ่งที่เกิดขึ้นคือจุดที่คุณซื้อตั้งแต่ตอนแรกเลยนะสำคัญมากหุ้นที่คุณซื้อเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ถูกดีมีปันผลกราฟต่ำหรือเปล่าในจุดที่คุณซื้อนะเพราะวันนี้เนี่ยถ้าหุ้นที่คุณซื้อมันถูกขออย่างเดียวครับคุณไม่มีทางซื้อในจุดที่มันถูกที่สุดนึกออกปะแต่ขอให้มันถูกมากพอเพราะถ้าถูกมากพอครับแล้วประกอบกับปัจจัยเรื่องของหุ้นที่คุณถือเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ดีคุณภาพดีกิจการดี performance ทุกอย่างดีนะครับตอนที่มันลงคุณก็กลับมาเช็คเรื่องพวกนี้ด้วยว่ามันยังคงดีอยู่ไหมนะครับจ่ายปันผลอยู่เปล่าในจุดถัดมาก็คือจ่ายปันผลไหมปันผลเนี่ยมันสม่ำเสมอไหมตั้งระหว่างเส้นทางที่คุณได้รับหรือตอนนี้ปันผลมันดรอปลงมันเกิดจากอะไรอันนี้อาจจะต้องหาข้อมูลกราฟต่ำโอเคตอนที่คุณซื้อถ้าคุณมั่นใจว่ากราฟต่ำแล้วเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยกราฟมันต่ำอีกมันก็ต้องย้อนกลับไปที่ก่อนหน้านี้เนี่ยว่าคุณภาพมันเป็นยังไง performance มันเป็นยังไงกิจการมันเป็นยังไงทุกอย่างมันยังสวยอยู่หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังสวยทุกอย่างยังดูดีคุณหาข้อมูลในเวอร์ชันของคุณเนาะมองในเชิงคุณภาพแล้วเนี่ยคุณพบว่ามันไม่ได้มีประเด็นอะไรมันก็หมายความว่าคุณอาจจะถือต่อได้นึกออกปะแต่ถ้าเกิดมันมีประเด็นเนี่ยแน่นอนครับคุณอาจจะต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยคุณจะยังอยากถือกิจการนั้นอยู่หรือเปล่าคือมองไปที่ตัวธุรกิจครับมากกว่ามองไปที่ตัวหุ้นนะครับอันนี้คือคีย์เวิร์ดสำคัญในทริคข้อที่5และเมื่อคุณทำข้อที่5แล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าจริงๆข้อที่5มันถือว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะแต่ผมก็ถือว่าไอ้ระหว่างเส้นทางเนี่ยเราเพิ่มไปอีกแล้วกันในข้อที่6ก็คือระหว่างเส้นทางคุณควรจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะและมองหาหุ้นเข้า watch list ของคุณไว้ต่อเนื่องอันนี้คือจุดที่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นไปได้นะว่าไอ้ตอนข้อที่5เนี่ยหุ้นที่คุณถืออยู่ถ้ามันดีคุณก็คงยังถือต่อจ่ายปันผลสม่ำเสมอหรือมากขึ้นคุณก็คงยังถือต่อแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เหมือนเดิมมันก็มีความเป็นไปได้ที่คุณอาจจะต้องขายหุ้นตัวนั้นออกไปซึ่งถ้าเกิดว่าขายหุ้นตัวนั้นออกไปมันก็แปลว่าเงินของคุณมันก็จะโล่งนึกออกปะเราก็คงอยากจะให้เงินของเราทำงานแปลว่าคุณจำเป็นต้องมี watch list นะครับที่เรียกได้ว่าหุ้นของคุณเนี่ยตัวถัดไปที่คุณคิดว่าจะเข้าไปแทนที่เนี่ยถูกดีมีปันผลกราฟต่ำหุ้นตัวนั้นจะเป็นหุ้นอะไรแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็น6ทริคที่สำคัญมากๆนะครับที่เรียกได้ว่าเวลาที่ตลาดหุ้นมันร่วงคุณจะอยู่รอดในระยะยาวได้เนี่ยส่วนตัวผมก็ใช้กระบวนการประมาณนี้นะครับคำถามที่สำคัญคือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงครับพิมพ์คอมเมนต์แชร์และแบ่งปันกันเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมคิดว่าลาไปแค่นี้
ก็แล้วกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับอันนี้เป็นเพียง mindset ละกันเนาะที่คุณอาจจะลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันดูก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่คุณคิดว่าจากสิ่งที่ผมเล่าให้คุณฟังเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องของการเลือกด้วยการเลือกหุ้นการมองกราฟหรือว่าการวิเคราะห์กิจการในเชิงคุณภาพต่างๆนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจเนาะอยากจะเรียนรู้ในสิ่งนี้นะครับก็ข่าวดีคือเดือนเมษายนช่วงประมาณปลายเดือนนะผมจะมีจัดคลาสสดเกี่ยวกับการเลือกหุ้นนะครับในเวอร์ชันที่ผมใช้นะครับแล้วก็เป็นคลาสที่ผมยังไม่เคยสอนที่ไหนมาก่อนเนาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจก็ทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดได้ด้วยเช่นเดียวกันพิมพ์ SIS เข้ามาเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่มีเป้าหมายในเรื่องของการลงทุนในหุ้นแล้วคุณอยากจะได้ passive income อยากจะได้เงินปันผลเพื่อเลี้ยงชีพคุณในระยะยาวได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ผมมีคลาสที่ชื่อว่าสู่อิสรภาพด้วยปันผลหุ้นเนาะถ้าคุณสนใจก็สนใจคลาสหลังก็พิมพ์ FFI ถ้าสนใจเกี่ยวกับการเลือกหุ้นโดยเฉพาะนะครับก็พิมพ์ SIS นะทักไปที่ LINE แอดของผมนะ LINE ID @coachbot นะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าก็มีนักเรียนของผมหลายคนแล้วนะที่เริ่มมีอิสรภาพทางการเงินจากการลงทุนในหุ้นบางคนเพิ่งลงทุนไม่นานนี้ก็ได้ passive พอสมควรในระดับที่เริ่มเลี้ยงชีพเขาได้แล้วนะถ้าสนใจก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันเนาะสำหรับวันนี้ถือว่าเป็น Morning Talk ผมลาไปแค่นี้เลยก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปวิ่งแล้วตอนนี้เดินอยู่ก็เปลี่ยนเป็นวิ่งบ้างนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผม